ดิฉันขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมและคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ตลอดจนทีมอาจารย์พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะที่ได้จัดโครงการดีๆเช่นนี้ทำให้ดิฉันสามารถที่จะสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเช้าเย็นตลอด101 วันได้เป็นอย่างดีนับว่าทำให้คลายเครียดจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้มีจิตใจผ่องใสสงบและสามารถที่จะนั่งสมาธิได้ดีขึ้นมากค่ะฉันหวังว่าจะสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในเดือนธันวาคมได้อีกค่ะขอบพระคุณค่ะ